ในยุคที่อวกาศยังเป็นดินแดนแห่งความไม่รู้กลุ่มนักบินหญิง13คนได้ลุกขึ้นมาพิสูจน์ว่าความกล้าและความใฝ่ฝันไม่จำกัดอยู่ที่เพศหรือบทบาททางสังคมพวกเขาผ่านการทดสอบเดียวกับนักบินชายในโครงการ Mercury แต่อุดมการณ์ของพวกเธอไปไกลกว่านั้นคือการเชื่อว่ามนุษย์ทุกคนมีสิทธิ์ที่จะมองเห็นโลกจากเหนือเส้นขอบฟ้าแม้โครงการจะถูกยุติลงความฝันของพวกเธอกลับกลายเป็นแรงส่งให้คนรุ่นหลังโดยเฉพาะผู้หญิงรุ่นใหม่ที่ได้สานต่อเส้นทางนี้ไปจนถึงยุคทองแห่งการสำรวจอวกาศที่ทุกๆคนนั้นมีสิทธิ์อย่างเท่าเทียมกันในการพิสูจน์ความสามารถในคลิปนี้อับดุลไททูบนำเรื่องราวของกลุ่มนักบินหญิงที่รู้จักกันในชื่อ Mercury 13 โครงการที่ไปไม่ถึงอวกาศแต่เป็นจุดเริ่มต้นของการทลายกำแพงหนาของสังคมครับแอสตาแซนทีนคือสารสีแดงธรรมชาติจากสาหร่ายที่เป็นที่รู้จักกันดีในเรื่องคุณสมบัติด้านการต้านอนุมูลอิสระสูงกว่าวิตามินอ e ีถึง100เท่าและนี่คือเหตุผลที่ Clarity ผสานนวัตกรรมจากนอร์เวย์สร้างสูตรโอเมก้า3อัลตร้าแอสตาแซนทีนที่รวมเอาโอเมก้า3เข้มข้นเข้ากับแอสตาแซนทีนเพื่อเป็นอีกหนึ่งทางเลือกในการดูแลสุขภาพของคุณศึกษารายละเอียดและสั่งซื้อได้ที่ clarity.asia/abdul-discovery หรือคลิกลิงก์ใต้คลิปได้เลยครับเมื่อวันที่ 5 พฤศจิกายน ปี 1958 องค์การนาซาซึ่งเพิ่งก่อตั้งขึ้นได้จัดตั้งคณะทำงานด้านอวกาศอย่างเป็นทางการภารกิจหลักคือการพัฒนายานอวกาศที่สามารถส่งมนุษย์ขึ้นสู่วงโคจรโลกพิสูจน์ว่ามนุษย์สามารถดำรงอยู่ในอวกาศและกลับสู่พื้นโลกได้อย่างปลอดภัยท่ามกลางการแข่งขัน Space Race กับสหภาพโซเวียตปีถัดมานาซาเริ่มกระบวนการคัดเลือกนักบินสำหรับโครงการ Mercury ตามคำสั่งของประธานาธิบดี Dwight D. Eisenhower ที่กำหนดให้นักบินอวกาศต้องมาจากกองทัพเพื่อเร่งรัดกระบวนการโดยรัฐบาลสามารถเข้าถึงประวัติและการตรวจร่างกายของพวกเขาได้ทันทีการคัดเลือกนี้ใช้เวลากว่า3เดือนเริ่มจากการตรวจสอบบันทึกทหาร508คนคัดเหลือ110คนที่ตรงตามเกณฑ์เบื้องต้นและเชิญ32คนเข้าสัมภาษณ์และตรวจร่างกายอย่างละเอียดจนได้7คนสุดท้ายเมื่อวันที่2เมษายนปี 1959 เกณฑ์การคัดเลือกของนาซาเข้มงวดเป็นอย่างมากเพราะนี่คือครั้งแรกของมนุษย์ในการออกสู่อวกาศสภาพแวดล้อมที่ไม่มีใครเคยสัมผัสหลักๆคือความเหมาะสมทางกายภาพจบการศึกษาจากโรงเรียนนักบินทดสอบมีชั่วโมงบินเครื่องบินเจ็ตอย่างน้อย 1,500 ชั่วโมงและผ่านการทดสอบทางร่างกายและจิตใจที่หนักหน่วงเช่นการหมุนในเครื่องปั่นเวียงเพื่อวัดการตอบสนองต่อแรง G สูงการทดสอบในห้องแยกประสาทสัมผัสและการประเมินความสามารถในการรับมือกับความเครียดกลุ่มนักบินทั้ง7คนหรือ Mercury 7 กลายเป็นวีรบุรุษแห่งชาติทันทีบทบาทของพวกเขาในประวัติศาสตร์นาซาคืออลันเชฟเพิร์ดชาวอเมริกันคนแรกที่ขึ้นสู่อวกาศในปี 1961 และได้เดินบนดวงจันทร์ในภารกิจอพอลโล 14 จอห์นเกรนชาวอเมริกันคนแรกที่โคจรรอบโลกในปี 1962 กัส กริซซัมนักบินคนที่2ของ Mercury ที่เสียชีวิตจากเหตุเพลิงไหม้อพอลโล 1 วัลลี่ ชีรานักบินเพียงคนเดียวที่บินทั้ง Mercury เจมินายและอพอลโล สกอตต์ คาร์เพนเตอร์ผู้มีบทบาทสำคัญในการศึกษาผลทางสรีรวิทยาของมนุษย์ในสภาวะไร้น้ำหนักเด็กซ์ เลตันแม้ถูกเลื่อนภารกิจแต่ได้กลับมาบินในอพอลโล โซยูสในปี 1975 และกอร์ดอน คูเปอร์นักบิน Mercury คนสุดท้ายในปี 1963 ซึ่งเป็นเที่ยวบิน Mercury ที่ยาวที่สุดพวกเขาคือรากฐานของยุคอวกาศอเมริกันเกือบ1 ปีหลัง Mercury 7 เริ่มดำเนินการนักวิทยาศาสตร์เริ่มตั้งคำถามว่าผู้หญิงก็สามารถปฏิบัติงานในอวกาศได้เช่นกันสิ่งนี้จุดประกายให้เกิดโครงการ Women in Space Program ของดร. วิลเลียม แรนดอล์ฟ เลฟเลสที่ 2 ซึ่งเป็นโครงการเอกชนที่ได้รับทุนสนับสนุนจากแจ็คเกอรีน คอชแรนนักบินหญิงชื่อดังโครงการนี้มองเห็นศักยภาพของผู้หญิงเนื่องจากโดยเฉลี่ยมีรูปร่างเล็กและน้ำหนักเบากว่าผู้ชายซึ่งอาจเหมาะกับยานอวกาศขนาดจำกัดในปี 1960 เจอรี่ คอปนักบินหญิงมากประสบการณ์ได้รับเชิญให้เข้ารับการทดสอบสมรรถภาพร่างกายที่ Loveless Foundation ซึ่งเป็นแบบแผนเดียวกับที่ใช้คัดเลือกนักบินชายโดยเธอเป็นผู้หญิงคนแรกที่ผ่านการทดสอบนี้ต่อมามีนักบินหญิง19คนเข้ารับการทดสอบที่เข้มข้นมาตรฐานเดียวกับนักบินชาย
และในที่สุดมีผู้หญิง13คนผ่านการทดสอบทางกายได้แก่เจอรี่คอปวัลลีฟังไอรีนเลเวอร์ตันเมอร์เทิลเคเคเกิลเจนบีฮาร์ดจีนโนราสตัมโบเจอรี่สโลนเรียเฮเล่ซาร่ากอลิลิกเบอร์นิสบีสเตตแมนแจนดีทริสแมเรียนดีทริสและจีนฮิกสันผู้หญิงเหล่านี้ล้วนใฝ่ฝันที่จะบินสู่อวกาศผลการทดสอบพิสูจน์ว่าพวกเธอทนต่อสภาวะสุดขีดได้ดีเทียบเท่าหรือเหนือกว่าผู้ชายบางคนโดยมีอัตราการเต้นหัวใจที่ต่ำกว่าและฟื้นตัวเร็วกว่าเมื่อการทดสอบผ่านพ้นไปเหล่านักบินหญิงต้องเดินทางไปทดสอบขั้นสูงด้วยอุปกรณ์ของทหารและเครื่องบินเจ็ตที่เพนซาโคลาฟลอริดาแต่ว่าก่อนถึงวันรายงานตัวพวกเธอก็ได้รับโทรเลขแจ้งยกเลิกอย่างกระทันหันเพราะกองทัพเรือไม่อนุญาตให้ใช้สถานที่โดยไม่มีคำร้องขออย่างเป็นทางการจากนาซาเหตุการณ์นี้ส่งผลให้เจอรี่คอปพยายามให้โครงการกลับมาด้วยการเขียนจดหมายถึงประธานาธิบดีจอห์น เคนเนดีและพบกับรองประธานาธิบดีลินคอล์นจอห์นสันจนทำให้สภาคองเกรสได้จัดการไต่สวนสาธารณะซึ่งถือเป็นการสอบสวนประเด็นการเลือกปฏิบัติทางเพศในการไต่สวนตัวแทนนาซารวมไปถึงนักบินอวกาศจอห์นเกรนและสกอตต์คาร์เพนเตอร์ให้การว่าผู้หญิงนั้นไม่สามารถเข้าเกณฑ์ได้เพราะคุณสมบัติกำหนดให้ต้องจบหลักสูตรนักบินทดสอบเครื่องบินเจ็ตของทหารซึ่งในปี 1962 ผู้หญิงยังไม่ได้รับอนุญาตให้เป็นนักบินทดสอบทหารเกรนให้การว่าผู้หญิงไม่เหมาะสมเพราะสังคมในขณะนั้นผู้ชายเป็นผู้ทำสงครามและขับเครื่องบินสุดท้ายแม้คณะกรรมการจะแสดงความเห็นใจแต่ไม่มีการดำเนินการต่อและ Mercury 13 ถูกยกเลิกอย่างถาวรโครงการนี้ได้รับความสนใจอีกครั้งในปี 1963 เมื่อวาเลนติน่า เตเรสโควานักบินอวกาศหญิงชาวโซเวียตกลายเป็นผู้หญิงคนแรกในอวกาศกับภารกิจวอสต็อก 6 ซึ่งจุดประกายให้สื่ออเมริกันวิจารณ์นาซาและเผยแพร่ชื่อ Mercury 13 เป็นครั้งแรกซึ่งแม้จะมีการผลักดันอีกครั้งแต่ว่านาซาเพิ่งจะเปิดรับนักบินอวกาศหญิงรุ่นแรกในปี 1978 หรือ 16 ปีต่อมาแม้ในทศวรรษที่ 1960 ผู้หญิงถูกกีดกันจากอวกาศแต่การเคลื่อนไหวนี้ได้จุดประกายการเปลี่ยนแปลงในรุ่นถัดมาในปี 1978 นาซาเปิดรับนักบินอวกาศรุ่น 8 ซึ่งรวมผู้หญิง 6 คนโดยแซลลี่ไรท์กลายเป็นผู้หญิงอเมริกันคนแรกในอวกาศต่อมาไอรีน คอลลินส์ได้เป็นนักบินหญิงคนแรกของกระสวยอวกาศในปี 1995 โดยเธอได้เชิญสมาชิก Mercury 13 ที่ยังมีชีวิตมาร่วมชมการปล่อยกระสวยเพื่อเฝ้ามองความฝันของพวกเธอกลายเป็นจริงมรดกทางความคิดนี้ยังรวมถึงการต่อสู้ของแคทเธอรีน จอห์นสันนักคณิตศาสตร์ชาวอเมริกันผิวดำที่เผชิญการเหยียดผิวและเพศอย่างหนักในยุคที่กฎหมายยังคงแบ่งแยกคนผิวดำและคนผิวขาวที่นาคาหน่วยงานก่อนนาซาแผนกของเธอถูกเรียกว่า Colors Computers และเธอต้องใช้ห้องน้ำสำหรับคนผิวดำที่อยู่ไกลออกไปอย่างไรก็ตามจอห์นสันมุ่งเน้นที่งานและใช้ความอยากรู้อยากเห็นเพื่อถามคำถามจนได้รับการยอมรับเมื่อนาคาเปลี่ยนเป็นนาซาในปี 1958 องค์การได้ยุติการแบ่งแยกทำให้เธอมีบทบาทเต็มที่โดยผลงานโดดเด่นคือการคำนวณวิถีโค้งสำหรับเที่ยวบินของอลัน เชพเพิร์ดและภารกิจอพอลโล 11 ที่ลงจอดบนดวงจันทร์รวมถึงการช่วยคำนวณเส้นทางกลับฉุกเฉินในอพอลโล 13 ผลงานเหล่านี้สะท้อนว่าความพยายามสามารถทะลุทุกกำแพงได้แม้ Mercury 13 จะไม่ได้เกิดขึ้นจริงแต่ว่ามันได้จุดประกายให้ผู้หญิงรุ่นหลังได้เห็นว่าความฝันในอวกาศไม่ใช่เรื่องไกลตัวและนำมาสู่จุดสูงสุดในปัจจุบันกับโครงการ Artemis ของนาซาที่มุ่งกลับสู่ดวงจันทร์และครั้งนี้ผู้หญิงได้ก้าวขึ้นมาสู่แนวหน้าคริสติน่า คอสนักบินอวกาศนาซาคือผู้หญิงคนแรกที่ได้รับเลือกให้บินโคจรรอบดวงจันทร์ในภารกิจ Artemis 2 ซึ่งกำหนดปล่อยในช่วงต้นปี 2026 นี่คือก้าวสำคัญหลังจากอพอลโลครั้งสุดท้ายในปี 1972 ภารกิจนี้จะบินรอบดวงจันทร์10 วันเพื่อทดสอบยานโอไรออนโดยไม่ลงจอดแต่เป็นก้าวสำคัญสู่ Artemis 3 ซึ่งจะรวมผู้หญิงคนแรกที่เดินบนพื้นผิวดวงจันทร์ลำพังแนวคิดความเท่าเทียมไม่อาจผลักดันให้คริสติน่า คอสมาถึงจุดนี้ได้หากปราศจากความสามารถเธอจบปริญญาโทวิศวกรรมไฟฟ้าและทำงานในพื้นที่ห่างไกล
เช่นสถานีวิจัยในขั้วโลกใต้ซึ่งช่วยพัฒนาทักษะการเอาชีวิตรอดในสภาวะสุดขีดในปี 2019 เธอสร้างสถิติการอยู่ในอวกาศต่อเนื่องนานที่สุดสำหรับผู้หญิงคือ 328 วันบนสถานีอวกาศนานาชาติจากเรื่องราวของ Mercury 13 ที่ท้าทายโลกที่ผู้ชายครอบงำแม้โครงการจะถูกยกเลิกเพราะนโยบายที่กีดกันทางเพศแต่ในที่สุดก็ได้ทำลายกำแพงแห่งการเลือกปฏิบัติและปูทางสู่โอกาสของทุกคนอย่างเท่าเทียมกันครับ